สียงเพลงแจ๊สเบาๆลอยจากลำโพงในมุมห้องท่ามกลางแสงสลัวที่สะท้อนผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่เธอยืนอยู่กลางห้องสวีทสุดหรูในโรงแรมใจกลางเมืองสวมเพียงชุดราตรีผ้าไหมสีดำที่แนบเนื้อเผยสวดทรงอย่างไร้ที่ติผมยาวสีดำสนิทปล่อยสยายไหลลงมาตามไหล่เปลือยชวนให้ผู้มองหลงไหลโดยไม่ต้องพยายามคุณคิดว่าฉันเป็นคนแบบไหนน้ำเสียงต่ำลึกแต่แฝงความท้าทายของเธอเอ่ยขึ้นดวงตาสีดำคลับจับจ้องหญิงสาวตรงหน้าที่กำลังยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์คนที่ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอแต่คืนนี้ดูเหมือนจะอยากลองเปลี่ยนใจอีกฝ่ายตอบพร้อมย่างก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเธออบอวลในอากาศริมฝีปากสีแดงที่แย้มรอยยิ้มบางๆนั้นให้ความรู้สึกเหมือนคมดาบที่ล่อใจเธอเป็นสาวสวยขี้เล่นมีรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะมองทะลุถึงความลับของคนตรงหน้าผิดกับอีกคนที่มีท่าทีเย็นชาและเอาแต่ใจแต่ในค่ำคืนนี้ความต่างนั้นกลับเหมือนจะเติมเต็มซึ่งกันและกันบางทีฉันอาจจะเบื่อการเป็นคนที่รู้ทุกอย่างแล้วก็ได้นะน้ำเสียงเย็นเยียบของเธอแผ่วเบาทว่ากลับดึงดูดให้อีกฝ่ายโน้มตัวเข้ามาใกล้งั้นให้ฉันนำคุณเข้าสู่โลกที่คุณไม่เคยสัมผัสดีไหมเสียงกระซิบชิดริมใบหูเรียกความสั่นไหวในใจของคนฟังไม่ทันให้ตั้งตัวริมฝีปากของพวกเธอก็เคลื่อนเข้าหากันความเร่าร้อนระเบิดออกมาเหมือนสายฟ้าที่ฟาดกลางพายุเสียงหอบหายใจที่ดังประสานกับเสียงเนื้อผ้าที่ขยับเบาๆในจังหวะที่มือของอีกฝ่ายไหลไปตามลำแขนเธอจงใจแต่เบาๆที่ขอบชุดราตรีก่อนดึงมันให้หลุดจากไหล่ในจังหวะที่พอดีกับลมหายใจที่สะดุดของอีกฝ่ายฉันไม่คิดว่าคุณจะยอมง่ายขนาดนี้หญิงสาวขี้เล่นยิ้มกริ่มแต่คำพูดนั้นไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวของมือหรือจูบของเธออย่ามั่นใจนักเสียงตอบสั่นไหวเล็กน้อยแต่ในแววตากลับมีประกายที่ท้าทายเช่นเดิมก่อนที่เธอจะผลักอีกฝ่ายลงบนเตียงด้วยน้ำหนักที่เบาพอดีแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจแสงไฟจากเมืองเบื้องล่างส่องเข้ามาในห้องผ่านกระจกใสบานใหญ่เป็นเหมือนพยานเงียบๆของค่ำคืนที่ทุกอย่างเกินกว่าจะย้อนกลับความเร่าร้อนและความอ่อนโยนผสมผสานกันอย่างลงตัวในอ้อมแขนของพวกเธอเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เอ่ยเรียกชื่ออีกฝ่ายดังในโสตประสาทเสียงหัวใจเต้นประสานกันในจังหวะเดียวและในวินาทีนั้นความรู้สึกที่เธอเคยเชื่อมั่นว่าไม่มีใครสามารถทำให้มันเปลี่ยนได้ก็สั่นไหวจนแทบจะพังทลายเธอที่เคยเป็นคนควบคุมทุกสิ่งกลับกลายเป็นคนที่กำลังถูกควบคุมด้วยแรงดึงดูดที่ไม่อาจหลบหนีได้ค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแต่เป็นประตูที่เปิดสู่ความรู้สึกใหม่ที่เธอไม่เคยกล้าเผชิญหน้าแสงแดดยามสายสาดกระทบผ้าม่านลูกไม้สีขาวที่พลิ้วไหวตามแรงลมจากหน้าต่างบานใหญ่กลิ่นกาแฟจากเครื่องชงอัตโนมัติในครัวเปิดของเพนท์เฮาส์รู้เติมเต็มอากาศในยามเช้าเธอเดินออกมาจากห้องนอนด้วยท่าทีสง่างามแม้จะอยู่ในชุดคลุมอาบน้ำผ้าไหมที่ดูเหมือนจะมีราคามากกว่าค่าผ่อนบ้านของคนทั่วไปคุณแพทริเซียคารถโรลส์รออยู่แล้วข้างล่างและคุณพ่อขอให้คุณไปพบที่สำนักงานหลังจากงานเลี้ยงค่ะเสียงของผู้ช่วยส่วนตัวดังขึ้นขณะเดินเข้ามาพร้อมกับเอกสารในมือแพทริเซียสาวสวยวัย27ปีทายาทคนเดียวของตระกูลเศรษฐีพันล้านแห่งเมืองหลวงเธอคือนิยามของคำว่ามีทุกอย่างแต่สำหรับคนที่รู้จักเธอใกล้ชิดความสมบูรณ์แบบนี้อาจไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงก็ได้แต่บอกพ่อด้วยนะว่าถ้าคิดจะพูดเรื่องแต่งงานฉันจะไม่ไปแพทริเซียเอ่ยตอบเสียงเรียบก่อนจะหยิบแก้วกาแฟจากโต๊ะและนั่งลงบนโซฟาตัวโปรดดวงตาของเธอสบกับทิวทัศน์อันงดงามของเมืองเบื้องล่างแต่ในความงามนั้นกลับสะท้อนความว่างเปล่าที่เธอรู้สึกมานานแม้จะมีทุกสิ่งที่คนอื่นใฝ่ฝัน
แต่เธอรู้ดีว่าโลกของเธอเป็นเพียงกรงทองที่ขังเธอไว้ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กเธอถูกเลี้ยงดูด้วยความหรูหราและการตามใจจากพ่อแม่เธอไม่เคยรู้จักคำว่าไม่ทุกสิ่งที่ต้องการสามารถได้มาด้วยการเอ่ยปากไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตคันล่าสุดเครื่องเพชรหายากหรือแม้แต่การทำลายชีวิตของใครบางคนที่กล้าทำให้เธอไม่พอใจจ่ายเงินให้เขาไปอย่าให้ฉันต้องเสียเวลาพูดซ้ำเธอเคยพูดกับผู้ช่วยในวันที่มีพนักงานร้านอาหารคนหนึ่งกล้าทำซอสราดบนสเต็กของเธอผิดข้างจานแต่มันเป็นความสุขที่ว่างเปล่าเพราะยิ่งเธอได้มามากเท่าไรความรู้สึกที่ว่าเธอไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองจริงๆก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นแต่ในค่ำคืนเดียวกันนั้นระหว่างที่เธอกำลังเดินเล่นในงานเลี้ยงที่จัดขึ้นในคฤหาสน์ของครอบครัวเสียงหัวเราะและการจับมือของนักธุรกิจใหญ่กลับทำให้บรรยากาศเย็นเยือกคุณพ่อดูเคร่งเครียดไปหน่อยนะเธอเอ่ยแซวพ่อของเธอขณะยกแก้วแชมเปญขึ้นจิบแต่พ่อกลับไม่ได้หัวเราะหรือเอ่ยตอบตามปกติหลังจากงานเลี้ยงจบลงพ่อของเธอเรียกเธอเข้าพบในห้องทำงานแพทริเซียเรามีปัญหาบางอย่างและเธออาจต้องช่วยน้ำเสียงของพ่อเต็มไปด้วยความกังวลและแตกต่างจากทุกครั้งเธอยิ้มเยาะปัญหาอะไรกันคะขาดเงินอีกเหรอหรือมีใครกล้าเล่นเกมกับเราพ่อเธอไม่ตอบทันทีแต่ยื่นแฟ้มเอกสารให้เปิดดูภาพที่ปรากฏทำให้เธอแทบลืมหายใจนี่มันอะไรกันบริษัทเรากำลังจะล้มละลายคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจโลกของเธอที่เคยมั่นคงพังทลายในพริบตาเธอคิดไม่ออกว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อทุกสิ่งที่เคยได้มาเพราะอำนาจเงินกำลังจะหายไปวันต่อมาข่าวลือเกี่ยวกับการล้มละลายของครอบครัวเธอแพร่กระจายไปทั่วทุกครั้งที่เธอเดินผ่านคนในงานเลี้ยงหรือร้านอาหารที่เคยไปใบหน้าที่เคยประจบประแจงกลับกลายเป็นแววตาที่มองด้วยความสมน้ำหน้าดูนั่นสิเธอเคยโยนเงินฟาดหัวคนตอนนี้กลับไม่มีอะไรเหลือเลยเสียงกระซิบดังขึ้นระหว่างที่เธอเดินผ่านโต๊ะในคาเฟ่หรูมันเหมือนตลกร้ายที่โชคชะตาเล่นกับเธอเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากข่าวการล้มละลายของครอบครัวแพทริเซียแพร่สะพัดเธอยังคงยืนมองออกไปยังทิวทัศน์จากหน้าต่างบานใหญ่ในเพนท์เฮาส์หรูแต่แววตาที่เคยเปี่ยมด้วยความมั่นใจกลับเต็มไปด้วยความสับสนเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นไม่หยุดตลอดทั้งเช้าทั้งจากนักข่าวธนาคารและคนที่เธอเคยเชื่อว่าเพื่อนแพทริเซียเธอไม่ตอบไลน์ฉันเลยช่วงนี้ฉันแค่ถามว่าจะยังคืนเงินที่ยืมไปให้ฉันอยู่ไหมคำถามนั้นแทงใจเธออย่างรุนแรงคนที่เธอเคยคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทกลับหันมาทวงเงินในวันที่เธอกำลังตกต่ำอย่าคิดว่าฉันลืมนะเรื่องที่เธอบอกว่าจะช่วยฉันกับธุรกิจของฉันเมื่อเดือนที่แล้วเธอยังไม่ลืมใช่ไหมเสียงหนึ่งในสายเป็นของแคโรไลน์เพื่อนสนิทที่เธอเคยช่วยเหลือในหลายเรื่องด้วยความสัมพันธ์ที่คล้ายพี่น้องแพทริเซียจึงเคยมั่นใจว่าแคโรไลน์จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เมื่อเธอขอให้แคโรไลน์ช่วยติดต่อเพื่อในวงสังคมเพื่อยืมเงินชั่วคราวคำตอบกลับคือความเงียบและสุดท้ายแคโรไลน์ก็หายไปจากวงสนทนาในคืนหนึ่งแพทริเซียตัดสินใจไปร่วมงานเลี้ยงที่แคโรไลน์เป็นเจ้าภาพหวังว่าจะพูดคุยกับเธอโดยตรงแต่เมื่อมาถึงงานสิ่งที่เธอได้ยินกลับเป็นเสียงหัวเราะและการซุบซิบนินทาที่เต็มไปด้วยการเหยียดหยามแพทริเซียยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอฉันได้ข่าวว่าเธอขายเพนท์เฮาส์ไปแล้วแต่ก็ยังเดินเข้ามาในงานเหมือนเจ้าหญิงแคโรไลน์หัวเราะเบาๆพลางยกแก้วไวน์ขึ้นก็ใช่สิเธอจะยอมรับตัวเองได้ยังไงล่ะว่าเธอไม่เหลืออะไรเลย
คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดเข้าไปในหัวใจของแพทริเซียเธอเดินเข้าไปหาแคโรไลน์โดยไม่ลังเลดวงตาที่เคยอ่อนโยนเต็มไปด้วยความโกรธเธอเคยพูดว่าจะอยู่ข้างฉันเสมอแล้วนี่มันอะไรแคโรไลน์ยิ้มเย็นชาแพทริเซียโลกของเราคือเกมเธอรู้ดีไม่ใช่เหรอและในเกมนี้ไม่มีใครช่วยใครโดยไม่หวังผลตอบแทนแพทริเซียรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาเพื่อนคนเดียวที่เธอคิดว่าน่าเชื่อถือที่สุดกลับกลายเป็นคนที่แทงข้างหลังเธอในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่แค่เพื่อนที่หันหลังให้แต่บ้านหลังใหญ่ของครอบครัวที่เคยเป็นที่พักพิงกลับถูกยึดไปในเวลาชั่วข้ามคืนเธอเห็นแม่ของเธอนั่งร้องให้อยู่ในห้องนั่งเล่นขณะที่พ่อของเธอหายไปกับเอกสารกองโตนี่มันไม่ใช่แค่เงินหายแต่เราสูญเสียทุกอย่างพ่อของเธอเอ่ยขึ้นในที่สุดแพทริเซียเดินไปยังห้องของตัวเองซึ่งแทบไม่มีอะไรเหลือให้เก็บเธอมองชุดราตรีที่ครั้งหนึ่งเคยใส่ในงานเลี้ยงสุดหรูพลันรู้สึกเหมือนมันเป็นเพียงสิ่งของไร้ค่าเธอเคยใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาแต่ในตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือที่จะโยนฟาดหัวใครอีกแล้วหลังจากทุกสิ่งพังทลายเธอรู้สึกถึงความเหงาที่คืบคลานเข้ามาในทุกมุมของชีวิตแต่ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังก็ทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองนี่ฉันอยู่เพื่ออะไรถ้าฉันไม่มีเงินคนรอบตัวฉันจะยังเหลือใครอยู่ไหมเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นเบอร์ของพ่อเธอแพทริเซียพ่อถูกฟ้องล้มละลายอย่างเป็นทางการแล้วน้ำตาของเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวความอ่อนแอที่เธอพยายามปกปิดมาตลอดกลับแสดงออกมาอย่างไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไปแพทริเซียเดินออกมาจากอพาร์ตเมนต์เล็กๆที่เธอเช่าอยู่ด้วยเงินเก็บก้อนสุดท้ายในบัญชีชุดสูทราคาแพงที่เคยประดับบนตัวของเธอถูกแทนที่ด้วยเสื้อยืดสีขาวเรียบๆและกางเกงยีนธรรมดารองเท้าส้นสูงแบรนด์เนมถูกเปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบคู่เก่าเธอมองตัวเองในกระจกที่หน้าร้านกาแฟข้างทางความสง่างามที่เคยติดตัวเหมือนจะเลือนหายไปทิ้งไว้เพียงเงาของผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยมีทุกสิ่งชีวิตใหม่ที่เธอไม่เคยเตรียมพร้อมนั้นโหดร้ายกว่าที่จินตนาการไว้การรอรถบัสที่ไม่เคยตรงเวลาการต่อคิวซื้อกาแฟราคาไม่กี่บาทและการต้องเดินกลับบ้านพร้อมถุงของชำในมือคือสิ่งที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนวันหนึ่งขณะเธอยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์สายตาของเธอจับจ้องไปยังกลุ่มคนที่หัวเราะกันอย่างสนุกสนานแพทริเซียอดไม่ได้ที่จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนี่หรือคือชีวิตที่คนธรรมดาต้องเผชิญทุกวันเธอถามตัวเองเสียงหัวเราะนั้นทำให้เธอนึกถึงอดีตเพื่อนที่เคยรายล้อมเธอเคยมีคนยกย่องในทุกคำพูดและการกระทำแต่ตอนนี้เธอกลับกลายเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีใครมองเพื่อหาเลี้ยงตัวเองแพทริเซียตัดสินใจสมัครงานในร้านกาแฟแห่งหนึ่งการถูกสัมภาษณ์งานโดยผู้จัดการที่เด็กกว่าเธอถึง5 ปีและการถูกตำหนิว่าไม่มีประสบการณ์คือสิ่งที่เธอไม่เคยเจอคุณไม่เคยทำงานเลยเหรอคะผู้จัดการสาวถามด้วยน้ำเสียงสงสัยไม่เคยแต่ฉันเรียนรู้ได้เร็วเธอตอบแม้จะรู้สึกเสียหน้าที่ต้องยอมรับว่าตัวเองไม่มีความสามารถอะไรเลยนอกจากการใช้เงินวันแรกของการทำงานในร้านกาแฟเต็มไปด้วยความลำบากการหัดชงลาเต้ที่ต้องทำซ้ำถึง5 ครั้งก่อนจะได้รสชาติที่ใช้ได้การเช็ดโต๊ะและกวาดพื้นซึ่งเคยเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำและการยิ้มให้ลูกค้าทั้งที่หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดในคืนหนึ่งขณะเธอนั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆที่แทบไม่มีเฟอร์นิเจอร์สายตาของเธอจับจ้องไปยังสมุดบัญชีที่เงินเหลือน้อยลงทุกทีนี่คือชีวิตจริงเธอพึมพำกับตัวเองความโกรธที่เธอเคยมีต่อพ่อแม่เพื่อนสนิท
และทุกคนในอดีตเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเข้าใจเธอเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ได้ง่ายดายสำหรับทุกคนเหมือนที่เธอเคยเชื่อวันหนึ่งระหว่างที่เธอกำลังทำงานที่ร้านกาแฟหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านพร้อมรอยยิ้มที่สดใสและการแต่งตัวเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ลาเต้เย็นแก้วหนึ่งค่ะแพทริเซียมองเธอด้วยความสนใจบางอย่างในตัวหญิงสาวคนนี้ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและสงบทั้งที่พวกเธอไม่เคยรู้จักกันมาก่อนขอโทษนะคะฉันดูเหมือนคนที่คุณรู้จักหรือเปล่าหญิงสาวถามเมื่อเห็นว่าแพทริเซียจ้องเธอเปล่าค่ะฉันแค่คำพูดของเธอถูกขัดด้วยเสียงหัวเราะใสๆจากอีกฝ่ายไม่เป็นไรค่ะฉันชื่อแคทเธอรีนยินดีที่ได้รู้จักการพูดคุยเล็กๆน้อยๆกับแคทเธอรีนในวันนั้นกลายเป็นแสงสว่างแรกในชีวิตที่มืดมนของแพทริเซียเธอไม่รู้ว่าทำไมแต่ความสดใสและทัศนคติที่เป็นบวกของแคทเธอรีนทำให้เธออยากเปลี่ยนตัวเองแพทริเซียเริ่มมองชีวิตในมุมใหม่เธอพบว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองหรือสถานะแต่มาจากการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงและได้พบกับคนที่ยอมรับในตัวเรายามเย็นในเมืองหลวงมักจะเต็มไปด้วยเสียงจอแจของผู้คนที่เร่งรีบเดินทางกลับบ้านและค่ำคืนนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นฝนโปรยปรายลงมาเหมือนผ้าห่มบางๆที่คลุมท้องฟ้าไว้แพทริเซียกางร่มเก่าๆที่เธอซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อเดินลัดเลาะไปตามฟุตบาทที่เปียกชื้นเธอเพิ่งเลิกงานจากร้านกาแฟและรู้สึกเหนื่อยล้าจนไม่อยากคิดถึงอะไรอีกต่อไปแต่ทันใดนั้นเสียงหัวเราะดังขึ้นจากมุมถนนสายตาของเธอสะดุดกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใต้กันศาสตร์ร้านเบเกอรี่หญิงสาวคนนั้นกำลังพูดคุยกับเด็กตัวน้อยที่ดูเหมือนจะทำลูกโป่งหลุดมือและกำลังร้องให้เธอหยิบลูกโป่งที่ติดอยู่กับต้นไม้ให้เด็กน้อยด้วยท่าทีอ่อนโยนและยิ้มสดใสรอยยิ้มของเธอชวนให้คนมองรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสว่างขึ้นแพทริเซียหยุดยืนมองหญิงสาวโดยไม่รู้ตัวแม้ว่าเธอจะเคยเห็นคนสวยมามากมายในชีวิตแต่ไม่มีใครที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดได้มากขนาดนี้หญิงสาวคนนั้นเหมือนจะสังเกตเห็นสายตาของแพทริเซียเธอหันมาพร้อมกับยิ้มให้ขอโทษนะคะคุณกำลังมองหาอะไรหรือเปล่าแพทริเซียรู้สึกเขินขึ้นมาโดยไม่คาดคิดเปล่าค่ะฉันแค่เห็นคุณช่วยเด็กคนนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกค่ะฉันชื่อแอนนาคุณละฉันแพทริเซียเธอรู้สึกประหลาดใจที่ตัวเองชื่อออกไปอย่างง่ายดายทั้งที่เธอมักปิดกั้นตัวเองจากคนแปลกหน้ามาตลอดฝนตกแบบนี้คุณจะเดินกลับบ้านหรือคะแอนนาถามพลางมองร่มที่ดูเหมือนจะใกล้พังของแพทริเซียใช่ค่ะมันก็ไม่ได้ไกลมากแอนนาหัวเราะเบาๆงั้นเราก็เดินไปด้วยกันได้ฉันเองก็ไม่มีรถเหมือนกันทั้งสองเริ่มเดินเคียงข้างกันไปในความเงียบแต่ไม่ใช่ความอึดอัดมันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่แพทริเซียไม่เคยสัมผัสคุณทำงานอะไรอยู่เหรอคะแอนนาถามขึ้นระหว่างทางฉันทำงานที่ร้านกาแฟเป็นงานแรกของฉันแอนนาชะงักเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เพราะดูถูกเธอยิ้มกว้างกว่าเดิมเจ๋งออกค่ะฉันเคยอยากลองทำงานในร้านกาแฟนะแต่ดันชงกาแฟไม่ได้เรื่องจริงเหรอแพทริเซียหัวเราะอย่าไม่รู้ตัวเธอไม่เคยเจอใครที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจแบบนี้มาก่อนระหว่างทางแอนนาเล่าถึงเรื่องราวชีวิตของเธออย่างเรียบง่ายเธอเป็นนักออกแบบอิสระที่ใช้ชีวิตไปวันต่อวันแต่สิ่งที่เธอพูดสะท้อนถึงมุมมองที่เรียบง่ายและสดใสชีวิตมันก็เหมือนฝนนี่แหละค่ะบางครั้งมันก็เทลงมาโดยไม่มีเหตุผลแต่สุดท้ายเราก็ต้องหาที่พักพิงและรอให้มันผ่านไป
คำพูดนั้นทำให้แพทริเซียรู้สึกเหมือนบางสิ่งในตัวเธอถูกปลดปล่อยเธอเริ่มเห็นชีวิตในมุมที่แตกต่างไปจากเดิมเมื่อถึงปลายถนนแอนนาหยุดยืนตรงหน้าประตูร้านเบเกอรี่ที่ยังคงเปิดไฟอยู่นี่ค่ะเบเกอรี่ที่ฉันมาทุกวันลองเข้าไปสิฉันจะเลี้ยงขนมปังคุณเป็นการต้อนรับแพทริเซียลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ท้ายที่สุดเธอก็เดินตามเข้าไปในร้านเล็กๆนั้นทั้งสองใช้เวลาพูดคุยและหัวเราะกันอย่างเป็นธรรมชาติแพทริเซียไม่รู้ตัวเลยว่าความรู้สึกที่เธอมีต่อแอนนาเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิดเธอรู้สึกเหมือนแอนนาคือแสงสว่างในชีวิตที่มืดมนของเธอและในค่ำคืนนั้นท่ามกลางกลิ่นขนมปังและเสียงฝนที่ตกเบาๆแพทริเซียเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองเธอคือใครกันนะที่ทำให้ฉันอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งวันแรกหลังจากพบกันในร้านเบเกอรี่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่แพทริเซียไม่เคยคาดฝันมาก่อนแอนนาเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอโดยไม่ทันตั้งตัวมื้อเที่ยงวันนี้ไปกินข้าวที่สวนสาธารณะด้วยกันไหมแอนนาส่งข้อความถึงแพทริเซียในเช้าวันหนึ่งแม้จะลังเลในตอนแรกแต่สุดท้ายแพทริเซียก็ตอบตกลงเธอพบว่าการมีแอนนาอยู่ใกล้ๆทำให้วันของเธอสดใสขึ้นเล็กน้อยที่สวนสาธารณะแอนนากางผ้าปิกนิกและเปิดกล่องอาหารที่เธอทำเองไม่ได้เก่งมากแต่ฉันมั่นใจว่ารสชาติใช้ได้เธอพูดยิ้มแพทริเซียกัดขนมปังแฮมชีสที่แอนนาทำให้ไม่แย่นะแต่ก็ไม่ได้ดีมากเธอพูดพลางยิ้มบางๆแอนนาหัวเราะเสียงดังโอเคครั้งหน้าฉันจะพยายามมากกว่านี้แพทริเซียเริ่มหัวเราะด้วยความรู้สึกผ่อนคลายที่เธอไม่เคยมีมานานเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงบ่ายวันหนึ่งหลังจากทำงานที่ร้านกาแฟเสร็จแพทริเซียนั่งรอแอนนาที่ร้านเบเกอรี่เดิมแอนนาเดินเข้ามาพร้อมกับหนังสือเล่มเล็กในมือฉันเจอนี่ในร้านหนังสือมือสองมันน่าจะเหมาะกับคุณแอนนาวางหนังสือเล่มนั้นลงบนโต๊ะมันคืออะไรแพทริเซียถามขมวดคิ้วเล็กน้อยเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ฉันไม่รู้ว่าคุณชอบหรือเปล่าแต่ฉันคิดว่ามันอาจช่วยให้คุณมองชีวิตในมุมใหม่แพทริเซียมองแอนนาอย่างพิจารณาเธอไม่เคยเจอใครที่พยายามจะช่วยเธอโดยไม่หวังผลตอบแทนขอบคุณนะเธอพูดเบาๆและเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าเธออยากเปิดใจเล่าความจริงของตัวเองมิตรภาพระหว่างแพทริเซียและแอนนาเติบโตขึ้นผ่านการใช้เวลาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการนั่งอ่านหนังสือในสวนการเดินเล่นริมแม่น้ำหรือแค่พูดคุยเรื่องชีวิตเล็กๆน้อยๆครั้งหนึ่งขณะพวกเธอกำลังนั่งบนม้านั่งในสวนหลังฝนตกแอนนาถามขึ้นมาเบาๆคุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตบางครั้งมันเหมือนการเดินอยู่ในความมืดแพทริเซียนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าฉันเคยรู้สึกแบบนั้นบ่อยๆโดยเฉพาะช่วงนี้แอนนายิ้มบางแต่คุณก็ยังเดินต่อมาได้ใช่ไหมนั่นแหละค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคำพูดของแอนนาเรียบง่ายแต่มีพลังมากพอที่จะปลุกแพทริเซียให้มองโลกในมุมใหม่วันหนึ่งแพทริเซียตัดสินใจลองทำอาหารเธอจำเมนูแฮมชีสที่แอนนาเคยทำให้และคิดอยากลองทำบ้างเมื่อแอนนามาถึงในเย็นวันนั้นเธอเห็นแพทริเซียสวมผ้ากันเปื้อนอยู่ในครัวว้าวฉันไม่คิดว่าคุณจะทำอาหารเป็นฉันไม่เป็นแต่ฉันอยากลองแพทริเซียพูดพลางหัวเราะเบาๆอาหารมื้อแรกที่เธอทำออกมาไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่สำหรับแอนนามันคือมื้อที่ดีที่สุดนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าการลงมือทำอะไรด้วยตัวเองมันมีความหมายแพทริเซียพูดหลังจากมื้ออาหารนั่นแหละค่ะชีวิตมันคือการลองทำสิ่งใหม่ๆและสนุกกับมันความสัมพันธ์ของพวกเธอเริ่มลึกซึ้งขึ้น
โดยไม่รู้ตัวแม้ว่ามันจะเริ่มต้นจากมิตรภาพที่เรียบง่ายแต่บางอย่างในใจของแพทริเซียบอกเธอว่าแอนนาอาจเป็นคนเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอมีคุณค่าโดยไม่ต้องพึ่งพาเงินหรือสถานะในคืนหนึ่งขณะที่พวกเธอนั่งมองดาวอยู่บนดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์แอนนาหันมามองแพทริเซียและพูดเบาๆคุณรู้ไหมฉันไม่เคยเจอใครที่มีพลังเหมือนคุณแพทริเซียมองแอนนาแววตาของเธออ่อนโยนกว่าเดิมและฉันก็ไม่เคยเจอใครที่ทำให้ฉันอยากเปลี่ยนตัวเองแบบนี้ยามเช้าของแพทริเซียเริ่มต้นด้วยนาฬิกาปลุกราคาถูกที่เธอซื้อจากตลาดนัดเสียงปลุกแหลมดังจนเธอแทบจะโยนมันออกจากหน้าต่างแต่เธอจำเป็นต้องตื่นเช้าไปทำงานเธอเดินเข้าสู่ห้องน้ำขนาดเล็กที่มีกระจกเป็นฝ้าหม่นแทนที่อ่างอาบน้ำหรูที่เคยมีแพทริเซียต้องเดินไปยังป้ายรถเมล์เหมือนทุกวันรถเมล์ที่เบียดเสียดเต็มไปด้วยผู้คนทำให้เธอหงุดหงิดแต่เธอเริ่มชินกับมันแล้วระหว่างทางเธอแอบมองคนที่ยิ้มให้กับสมาร์ทโฟนหรือหัวเราะกับเพื่อนสนิทเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองทำไมพวกเขาถึงดูมีความสุขทั้งที่ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบที่ร้านกาแฟผู้จัดการเรียกเธอไปพูดคุยเรื่องการบริการลูกค้าคุณต้องยิ้มมากกว่านี้มันทำให้ลูกค้ารู้สึกดีเธอไม่เคยคิดว่ายิ้มเป็นเรื่องสำคัญแต่เธอลองทำตามคำแนะนำวันนั้นเมื่อมีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาพร้อมกับท่าทีเครียดเธอยิ้มให้เขากาแฟร้อนแก้วหนึ่งค่ะลูกค้าพูดด้วยน้ำเสียงเร่งรีบเธอส่งกาแฟพร้อมรอยยิ้มที่ซ้อมไว้ลูกค้าคนนั้นเงยหน้ามองเธอก่อนจะพูดเบาๆขอบคุณนะผมต้องการมันจริงๆเธอรู้สึกแปลกใจว่ารอยยิ้มเพียงเล็กน้อยสามารถทำให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นได้จริงในเย็นวันหนึ่งแอนนาชวนแพทริเซียไปตลาดนัดคุณเคยลองต่อราคาสักครั้งในชีวิตไหมแพทริเซียหัวเราะฉันไม่คิดว่าต่อราคาเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่คุณต้องลองมันสนุกนะแอนนายิ้มกว้างพวกเธอเดินผ่านแผงขายของมากมายแอนนาแนะนำวิธีพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าอย่างมีเสน่ห์จนในที่สุดแพทริเซียก็ลองต่อราคาสร้อยข้อมือที่เธอชอบพี่คะถ้าหนูซื้อ2 เส้นลดให้อีกหน่อยได้ไหมเธอพูดด้วยความเขินอายแม่ค้าหัวเราะโอเคจะลดให้ก็ได้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองชนะอะไรบางอย่างและแอนนาแอบมองเธอด้วยรอยยิ้มภูมิใจแอนนาไม่ได้แค่สอนให้แพทริเซียใช้ชีวิตแบบธรรมดาแต่ยังช่วยให้เธอเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นในสวนการกินไอศกรีมริมถนนหรือแค่การนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันคุณรู้ไหมฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตแบบนี้จะสนุกได้ขนาดนี้แพทริเซียพูดในวันหนึ่งชีวิตมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามีแต่อยู่ที่วิธีที่เรามองมันแอนนาตอบด้วยรอยยิ้มวันหนึ่งแพทริเซียได้รับข้อเสนอให้กลับไปใช้ชีวิตในโลกเดิมเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่ยังภักดีต่อครอบครัวของเธอยื่นข้อเสนอให้เธอช่วยบริหารบริษัทใหม่คุณจะได้กลับมามีทุกอย่างอีกครั้งเพียงแต่ต้องทิ้งสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แพทริเซียเงียบไปเธอรู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปอีกครั้งคืนนั้นเธอนั่งคิดทบทวนกับตัวเองในห้องเล็กๆเธอรู้ว่าชีวิตใหม่ที่เธอเรียนรู้จากแอนนาและการทำงานในร้านกาแฟนั้นทำให้เธอเข้าใจความหมายของความสุขที่แท้จริงฉันจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้วเธอพูดกับตัวเองเบาๆเธอตัดสินใจที่จะสร้างชีวิตด้วยมือของเธอเองโดยไม่พึ่งพาอำนาจหรือเงินทองอีกต่อไปค่ำคืนหนึ่งแสงไฟจากโคมถนนส่องผ่านหน้าต่างห้องเล็กๆที่แพทริเซียกับแอนนากำลังนั่งพูดคุยกันอยู่แอนนาเพิ่งกลับมาจากงานออกแบบที่เธอรับมาทำให้ลูกค้าและนำพิซซ่ากล่องเล็กๆมาฝาก
พิซซ่าที่นี่ดีที่สุดในเมืองแล้วคุณต้องลองแอนนาพูดพร้อมยื่นชิ้นพิซซ่าให้แพทริเซียรับมันมาพลางกัดคำเล็กๆไม่เลวเลยนะฉันบอกแล้วแอนนาพูดพร้อมหัวเราะเธอนั่งไขว่ห้างบนพื้นอย่างสบายใจโดยไม่สนใจท่านั่งที่ดูไม่สง่างามต่างจากแพทริเซียที่นั่งตัวตรงแม้จะอยู่ในที่ส่วนตัวคุณรู้ไหมว่าคุณดูจริงจังกับทุกอย่างมากแอนนาพูดขึ้นพลางจ้องมองแพทริเซียด้วยแววตาที่อ่านยากจริงจังยังไงก็นี่ไงถ้านั่งแบบนั้นแววตาแบบนั้นเหมือนคุณกำลังป้องกันตัวเองจากใครบางคนอยู่ตลอดเวลาคำพูดนั้นทำให้แพทริเซียนิ่งไปเธอรู้ดีว่ามันเป็นความจริงบางทีฉันอาจแค่ไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้มากเกินไปเธอตอบด้วยเสียงแผ่วเบาแต่คุณก็ยอมให้ฉันเข้ามาแล้วนี่แอนนายิ้มและมันไม่ใช่รอยยิ้มล้อเล่นแต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจคืนนั้นฝนตกลงมาโดยไม่มีสัญญาณเตือนแอนนาเอนตัวพิงขอบหน้าต่างมองฝนที่กระทบกระจกเธอเอื้อมมือไปเปิดหน้าต่างให้กลิ่นไอดินหลังฝนลอยเข้ามาฉันชอบฝนเธอพูดโดยไม่หันกลับมาทำไมมันเหมือนลบทุกอย่างออกไปแล้วเริ่มใหม่ได้ทุกครั้งแพทริเซียเดินไปนั่งข้างๆแอนนาเธอมองใบหน้าด้านข้างของแอนนาที่แม้จะไม่ได้แต่งแต้มเครื่องสำอางแต่กลับดูงดงามและเต็มไปด้วยเสน่ห์ในแบบที่เธอไม่เคยเข้าใจคุณทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกันแพทริเซียพูดออกมาโดยไม่ทันคิดแอนนาหันมามองเธอสายตาของพวกเธอสบกันในความเงียบชั่วขณะเพราะคุณทำได้จริงๆแอนนาเอ่ยขึ้นเบาๆเช้าวันต่อมาพวกเธอไปเดินเล่นในตลาดเช้าด้วยกันระหว่างที่กำลังเดินผ่านร้านขายดอกไม้แอนนาหยิบดอกเดซี่สีขาวดอกหนึ่งขึ้นมาแล้วหันมายื่นให้แพทริเซียดอกไม้ดอกแรกในชีวิตที่ฉันมอบให้ใครแอนนาแกล้งพูดพร้อมยิ้มแพทริเซียหัวเราะฉันควรดีใจไหมควรสิเพราะมันหมายความว่าคุณสำคัญคำพูดนั้นทำให้แพทริเซียหยุดนิ่งเธอเริ่มรู้สึกถึงความอุ่นวาบในหัวใจที่ไม่เคยรู้จักในเย็นวันหนึ่งแอนนาเล่าเรื่องครอบครัวของเธอที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบพ่อแม่ที่หย่าร้างและชีวิตที่ต้องต่อสู้มาตลอดฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่กับใครได้นานๆเพราะฉันกลัวว่าเขาจะเดินจากไปเหมือนพ่อแม่ฉันแพทริเซียมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วและคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนกันแอนนาตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคงคืนหนึ่งขณะที่พวกเธอกำลังนั่งดูหนังด้วยกันบนโซฟาแพทริเซียเผลอหลับไปแอนนาจ้องมองเธอที่หลับไหลใบหน้าที่ดูสง่างามในยามตื่นกลับดูเปราะบางในยามหลับแอนนากระซิบเบาๆคุณเป็นคนที่สวยที่สุดในแบบของคุณเองและนั่นคือจุดที่ทั้งสองเริ่มรู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเธอกำลังเปลี่ยนแปลงไปเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเดิมแสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์ของแพทริเซียส่องสว่างในความมืดเธอเปิดข้อความที่เพื่อนเก่าคนหนึ่งส่งมาคุณรู้ไหมว่าแคโรไลน์กำลังพูดถึงคุณในงานเลี้ยงเมื่อคืนแนบลิงก์วิดีโอคลิปหนึ่งมาเธอเปิดคลิปนั้นเสียงหัวเราะของแคโรไลน์ดังขึ้นพร้อมกับคำพูดที่เหมือนมีดกรีดใจแพทริเซียเธอเคยมีทุกอย่างแต่ดูตอนนี้สิฉันว่าชีวิตธรรมดาคงเหมาะกับเธอดีแล้วล่ะความทรงจำที่เธอพยายามทิ้งไว้เบื้องหลังกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งคำพูดเหล่านั้นไม่ใช่แค่การนินทาแต่มันเป็นการย้ำเตือนถึงสิ่งที่เธอสูญเสียแอนนาเดินเข้ามาพบเธอนั่งจ้องโทรศัพท์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเกิดอะไรขึ้นแพทริเซียเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะส่งโทรศัพท์ให้แอนนาเธอไม่อยากให้แอนนารู้เรื่องอดีตของเธอมากนักแต่เธอก็ไม่อยากปิดบัง
พวกเขาไม่เคยปล่อยฉันไปเลยแพทริเซียพูดเบาๆแอนนาส่งโทรศัพท์คืนให้เธอคุณรู้ไหมว่าคำพูดพวกนี้ไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับมันแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นแพทริเซียตอบพร้อมเสียงที่แฝงไปด้วยความสิ้นหวังวันต่อมาแพทริเซียตัดสินใจเผชิญหน้ากับแคโรไลน์เธอเดินทางไปยังร้านอาหารสุดหรูที่แคโรไลน์มักไปประจำฉันไม่คิดว่าเธอจะกล้ามาที่นี่แคโรไลน์พูดพร้อมยิ้มเยาะฉันมาเพื่อบอกว่าฉันไม่ได้สนใจว่าเธอจะพูดอะไรแต่ถ้าคิดว่านั่นจะทำให้เธอดูดีขึ้นฉันก็ขอแสดงความยินดีด้วยแพทริเซียตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคงเธอเปลี่ยนไปนะแคโรไลน์พูดพร้อมจิบไวน์ในมือใช่ฉันเปลี่ยนไปและฉันดีใจที่ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแพทริเซียลุกขึ้นและเดินออกมาทิ้งแคโรไลน์ไว้กับความเงียบแม้ว่าเธอจะเผชิญหน้ากับแคโรไลน์แต่แพทริเซียรู้ดีว่าคำพูดของคนอื่นยังคงส่งผลต่อชื่อเสียงของเธอตัดสินใจทำบางสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อนเธอเริ่มเขียนบล็อกเล่าชีวิตของตัวเองเล่าถึงอดีตความผิดพลาดและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเธอบล็อกของเธอเริ่มได้รับความสนใจจากคนทั่วไปโดยเฉพาะจากคนที่กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนกันคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้มากแค่ไหนแอนนาพูดขณะอ่านบทความของแพทริเซียในบล็อกฉันแค่เขียนสิ่งที่ฉันรู้สึกฉันไม่คิดว่ามันจะมีคนสนใจแต่ความจริงใจกับการยอมรับตัวเองคือสิ่งที่คนต้องการที่สุดแอนนาพูดด้วยรอยยิ้มคำพูดของแอนนาทำให้แพทริเซียรู้สึกมั่นใจขึ้นเธอเริ่มวางแผนที่จะเปิดคาเฟ่เล็กๆของตัวเองใช้ประสบการณ์จากการทำงานร้านกาแฟมาเป็นจุดเริ่มต้นข่าวการเปิดคาเฟ่ของแพทริเซียเริ่มกระจายไปในวงสังคมเก่าหลายคนแปลกใจที่คนที่เคยเป็นลูกคุณหนูเอาแต่ใจกลับกลายเป็นผู้หญิงที่กล้าลงมือทำด้วยตัวเองในวันเปิดร้านแพทริเซียยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์เสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่จริงใจแอนนาอยู่เคียงข้างช่วยเธอจัดการร้านอย่างไม่ห่างคุณรู้ไหมว่าคุณคือคนที่ทำให้ฉันมาถึงจุดนี้แพทริเซียพูดกับแอนนาในช่วงเวลาที่ร้านเงียบและคุณก็เป็นคนที่ทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงแอนนาตอบกลับพร้อมส่งยิ้มที่อบอุ่นที่สุดให้ในตอนค่ำของวันเดียวกันแพทริเซียนั่งเขียนบทความใหม่ลงบล็อกเธอเขียนถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองและทิ้งท้ายด้วยประโยคที่เธอไม่เคยเชื่อมาก่อนอดีตคือบทเรียนแต่อนาคตคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเราเองเสียงกริ่งประตูคาเฟ่เล็กๆดังขึ้นพร้อมกับสายลมเย็นในยามเช้าแพทริเซียกำลังจัดเรียงดอกไม้ในแจกันบนโต๊ะไม้ตรงมุมร้านแอนนานั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์จิบกาแฟพร้อมกับเปิดโน้ตบุ๊กดูแผนการตลาดที่พวกเธอร่างขึ้นคุณคิดว่าเราจะมีลูกค้าประจำมากกว่านี้ภายในเดือนหน้าไหมแพทริเซียถามขณะจัดเรียงกลีบดอกเดซี่อย่างพิถีพิถันแอนนาเงยหน้าขึ้นจากหน้าจอมากกว่าแน่นอนครับเพราะเรามีสิ่งที่ร้านอื่นไม่มีอะไรเหรอเจ้าของร้านที่มีเสน่ห์แบบนี้ไงแอนนายิ้มล้อเล่นแพทริเซียหัวเราะถ้าคุณไม่ช่วยจริงจังฉันจะหักเงินเดือนคุณในช่วงบ่ายวันนั้นทั้งสองนั่งประชุมกันอย่างจริงจังที่โต๊ะเล็กๆในร้านพวกเธอวางแผนที่จะเพิ่มเมนูใหม่สำหรับดึงดูดลูกค้าทั้งเค้กโฮมเมดและเครื่องดื่มสูตรพิเศษฉันคิดว่าเราควรมีชื่อเมนูที่สื่อถึงความหวังแอนนาเสนอเช่นอะไรลาเต้แสงแรกดีไหมฟังดูอบอุ่นและปลอบใจแพทริเซียพยักหน้าฉันชอบน้ำมันเหมือนตัวฉันในตอนนี้คนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่
วันถัดมาแพทริเซียและแอนนาเริ่มทดลองเมนูใหม่ในครัวเล็กๆของร้านแอนนากำลังตีครีมอย่างตั้งใจในขณะที่แพทริเซียคอยจดสูตรลงสมุดถ้าเราขายสูตรนี้ได้ฉันว่าเราควรตั้งชื่อเค้กว่าเค้กแห่งความฝันแอนนาพูดพลางชิมครีมที่เธอทำแต่ฉันว่าเค้กแห่งการเริ่มต้นฟังดูดีกว่าโอเคงั้นเราต้องทดลองกันอีกนิดในระหว่างที่พวกเธอทำงานแอนนาแอบหยิบครีมมาป้ายบนจมูกของแพทริเซียนี่สำหรับคนที่เครียดเกินไปแพทริเซียหัวเราะเสียงดังคุณนี่มันความสนุกและความตั้งใจที่พวกเธอแบ่งปันกันในครัวกลายเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของแพทริเซียหลังจากทดลองและปรับสูตรจนพอใจพวกเธอเริ่มโปรโมทเมนูใหม่ในบล็อกของแพทริเซียและในโซเชียลมีเดียแอนนาออกแบบโปสเตอร์โฆษณาด้วยมือของเธอเองซึ่งเต็มไปด้วยสีสันสดใสและข้อความที่ส่งเสริมกำลังใจมาเริ่มต้นวันใหม่กับเครื่องดื่มและขนมที่เต็มไปด้วยความหวังฉันชอบประโยคนี้แพทริเซียพูดขณะดูโปสเตอร์คืนหนึ่งหลังจากที่ร้านปิดแพทริเซียและแอนนานั่งอยู่บนโซฟาเล็กๆในร้านบรรยากาศรอบตัวเงียบสงบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างคุณคิดว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนแพทริเซียถามขณะเอนตัวพิงไหล่ของแอนนากลิ่นหอมอ่อนๆจากน้ำหอมของแอนนาชวนให้เธอรู้สึกผ่อนคลายแอนนายิ้มหยิบหมอนอิงมาวางบนตักแล้วตบเบาๆเป็นเชิงให้แพทริเซียนอนลงไกลเท่าที่เราต้องการค่ะแต่ต้องพักสมองหน่อยคุณทำงานหนักเกินไปแล้วคุณล่ะไม่เหนื่อยเหรอแพทริเซียถามขณะยอมเอนหัวลงไปบนหมอนเหนื่อยสิแต่พอเห็นหน้าคุณมันก็หายเหนื่อยแอนนาแกล้งพูดพร้อมทำหน้าตาล้อเลียนนี่คุณชมฉันเหรอหรือแกล้งกันแน่ชมค่ะแต่ถ้าคุณคิดว่าฉันแกล้งคุณก็ต้องพิสูจน์สิแอนนาเลิกคิ้วยิ้มเจ้าเล่ห์แพทริเซียหัวเราะก่อนจะใช้มือผลักหมอนบนตักของแอนนาเบาๆคุณนี่มันขณะที่พวกเธอกำลังหยอกล้อกันอยู่นั้นแอนนาก้มตัวลงมาใกล้แพทริเซียรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่รินรถข้างแก้มแล้วถ้าฉันจะบอกว่าฉันอยากอยู่กับคุณตลอดไปล่ะคุณจะว่าไงแอนนากระซิบเบาๆใกล้หูแพทริเซียหัวเราะเบาๆแต่หัวใจกลับเต้นแรงเธอพลิกตัวลุกขึ้นนั่งใบหน้าของพวกเธอใกล้กันจนแทบจะสัมผัสคุณพูดแบบนี้กับคนอื่นบ่อยไหมแพทริเซียถามน้ำเสียงเหมือนจะหยอกแต่ดวงตากลับมองลึกเข้าไปในแววตาของแอนนาไม่เคยคุณเป็นคนแรกแอนนาตอบอย่างจริงจังคำพูดนั้นเหมือนจุดไฟที่ซ่อนอยู่ในใจของแพทริเซียเธอค่อยๆขยับเข้าใกล้ปลายนิ้วสัมผัสเบาๆที่ใบหน้าของแอนนางั้นฉันก็ต้องทำให้คุณจำไว้ว่าคุณพูดอะไรไว้ในชั่วพริบตาริมฝีปากของพวกเธอก็เคลื่อนมาประกบกันความนุ่มนวลและความร้อนแรงผสมผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบมือของแอนนาลูบไล้ไปตามแผ่นหลังของแพทริเซียอย่างแผ่วเบาก่อนจะกอดเธอแน่นขึ้นแล้วคุณล่ะแอนนาถามยิ้มเล็กน้อยขณะที่มองแพทริเซียด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักคุณทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิมเพื่อคุณคำพูดนั้นเหมือนทำลายกำแพงทั้งหมดในใจของแพทริเซียเธอดึงแอนนาเข้ามาใกล้อีกครั้งจูบที่ตามมาครั้งนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งจนไม่อาจหาคำใดมาบรรยายทั้งสองใช้เวลาร่วมกันในคืนนั้นไม่เพียงแต่แบ่งปันความรู้สึกแต่ยังยืนยันความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นพวกเธอไม่ได้พูดถึงอนาคตอีกต่อไปเพราะในวินาทีนั้นอนาคตของพวกเธอถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเมื่อแสงแรกของวันใหม่ลอดผ่านกระจกหน้าต่างแอนนากุมมือแพทริเซียไว้แน่นคุณจะได้ไปไกลกว่าที่คุณคิดเพราะคุณไม่ได้ไปคนเดียวแพทริเซียยิ้มรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ
และฉันโชคดีที่มีคุณอยู่เคียงข้างในวันต่อมาพวกเธอเริ่มจัดเตรียมร้านให้พร้อมสำหรับการเปิดตัวเมนูใหม่ทั้งสองทำงานกันจนดึกดื่นแต่แทนที่จะเหนื่อยล้าพวกเธอกลับรู้สึกกระตือรือร้นมันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับคนอื่นแต่สำหรับฉันนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแพทริเซียพูดขณะจัดเรียงเมนูใหม่บนโต๊ะแอนนายิ้มและมันจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่นด้วยค่ะวันเปิดตัวเมนูใหม่มาถึงลูกค้าประจำและลูกค้าใหม่หลั่งไหลเข้ามาในร้านบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะแพทริเซียมองไปรอบๆร้านรู้สึกเหมือนชีวิตของเธอมีความหมายมากขึ้นกว่าครั้งไหนๆและเมื่อเธอหันมามองแอนนาคนที่เคียงข้างเธอมาตลอดเธอรู้สึกมั่นใจว่าพวกเธอสามารถสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังและความรักได้ด้วยกันเสียงกริ่งประตูร้านดังขึ้นในเช้าวันจันทร์ที่มักจะวุ่นวายกว่าปกติลูกค้าประจำทยอยเข้ามาสั่งกาแฟและขนมอย่างต่อเนื่องทว่าภายในห้องครัวเล็กๆด้านหลังร้านกลับเต็มไปด้วยความโกลาหลแอนนาวัตถุดิบหมดเสียงของแพทริเซียดังลั่นขณะที่เธอยืนมองชั้นวางของที่โล่งเปล่าแอนนารีบวิ่งเข้ามาดูเป็นไปได้ยังไงฉันเพิ่งตรวจเช็คเมื่อ2 วันก่อนซัพพลายเออร์ไม่ส่งของมาแพทริเซียพูดพร้อมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาซัพพลายเออร์แต่เสียงตอบรับปลายสายเพียงแจ้งว่าขออภัยเราไม่สามารถให้บริการได้ในขณะนี้โอเคไม่เป็นไรฉันจะไปซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตเองแพทริเซียพูดพลางหยิบกระเป๋าสตางค์เดี๋ยวก่อนคุณจะไปทั้งแบบนี้เหรอแอนนาถามขณะมองดูแพทริเซียที่ยังสวมผ้ากันเปื้อนแป้งไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดแล้วแพทริเซียวิ่งออกจากร้านด้วยท่าทางลนลานทิ้งแอนนาไว้กับความยุ่งเหยิงในครัวและลูกค้าที่เริ่มเพิ่มจำนวน2 ชั่วโมงต่อมาแพทริเซียกลับมาพร้อมถุงของจากซูเปอร์มาร์เก็ตเธอรีบเข้าครัวและเริ่มเตรียมขนมด้วยความเร่งรีบนี่แป้งอะไรทำไมมันไม่เข้ากับสูตรเลยแอนนาถามขณะลองตักแป้งผสมขึ้นมาดูก็แป้งที่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตไงฉันไม่มีทางเลือกผลลัพธ์คือขนมปังที่ไม่ฟูและคุกกี้ที่รสชาติแปลกจนลูกค้าคนหนึ่งต้องขอโทษที่ต้องคืนขนมแพทริเซียซุดตัวลงนั่งมือกุมศีรษะด้วยความหงุดหงิดฉันทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีกแอนนานั่งลงข้างๆเธอมือของเธอแต่เบาๆที่ไหล่ของแพทริเซียฟังนะเราต้องเริ่มต้นใหม่อย่ามัวเสียเวลาโทษตัวเองแต่จะเริ่มยังไงฉันทำผิดไปหมดแล้วแอนนายิ้มให้เธอเราจะใช้สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำแอนนาเริ่มคิดค้นเมนูฉุกเฉินจากวัตถุดิบที่ยังหลงเหลือในร้านเช่นคุกกี้แบบใหม่ที่ใช้แป้งขนมปังแทนแป้งคุกกี้ดั้งเดิมและลาเตรสช็อกโกแลตเข้มข้นที่ใส่ซอสสูตรพิเศษที่แอนนาเคยทำเก็บไว้เธอชวนแพทริเซียร่วมทดลองด้วยกันเรายังมีเวลาอีก2 ชั่วโมงก่อนช่วงลูกค้าเย็นลองทำให้มันดีที่สุดลูกค้ากลุ่มใหม่เริ่มเข้ามาและแทนที่จะขอโทษสำหรับเมนูเก่าพวกเธอเลือกนำเสนอเมนูใหม่ด้วยความมั่นใจวันนี้เรามีเมนูพิเศษค่ะเป็นสูตรที่คิดสดใหม่ในครัวเลยหวังว่าคุณจะชอบแอนนาพูดกับลูกค้าพร้อมรอยยิ้มผลตอบรับกลับเกินความคาดหมายลูกค้าประจำบางคนชมว่าเมนูใหม่มีรสชาติที่แตกต่างและน่าสนใจในคืนวันนั้นหลังจากปิดร้านแพทริเซียนั่งลงข้างแอนนาฉันเคยคิดว่าการแก้ปัญหาคือการจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองแต่วันนี้คุณทำให้ฉันรู้ว่าเราต้องพึ่งพากันและกันแอนนายิ้มและคุณสอนฉันว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ
แต่มันคือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ พวกเธอนั่งมองรายงานยอดขายที่ไม่ได้ลดลงอย่างที่คิด แต่กลับมีลูกค้าประจำหลายคนส่งข้อความมาให้กำลังใจ คุณรู้ไหมฉันคิดว่าวันนี้เป็นบทเรียนสำคัญแพทริเซีย พูดเราไม่ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา แต่เราต้องพร้อมที่จะปรับตัว แอนนาพยักหน้า ใช่ และเราไม่จำเป็นต้องสู้คนเดียว ทั้งสองหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเอนตัวพิงกันในความเงียบสงบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความเชื่อมั่นที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เช้าวันหนึ่งขณะที่แพทริเซียและแอนนากำลังเตรียมร้านตามปกติเสียงกระซิบของลูกค้ากลุ่มหนึ่งดึงความสนใจของพวกเธอ ได้ข่าวว่ามีคาเฟ่เปิดใหม่ตรงหัวมุมนะดูหรูหราใช้ได้เลย ใช่ฉันเห็นในโซเชียลร้านนั้นกำลังจัดโปรโมชั่นแจกเครื่องดื่มฟรีวันแรกด้วยคำพูดนั้นทำให้แพทริเซียรู้สึกตะขิดตะขวงใจเธอไม่เคยคิดว่าคู่แข่งร้านใหม่จะทำให้เธอหวั่นไหวได้แต่ความรู้สึกนั้นยิ่งชัดเจนเมื่อเธอเห็นโปสเตอร์โฆษณาขนาดใหญ่ตรงหัวมุมถนนพร้อมกับชื่อที่เธอคุ้นเคยแคโรไลน์แพทริเซียพึมพำคืนนั้นเธอเดินไปที่ร้านใหม่เพื่อสำรวจทุกอย่างถูกตกแต่งอย่างประณีตตั้งแต่พื้นหินอ่อนจนถึงโคมไฟระยะที่ห้อยจากเพดานเธอเห็นแคโรไลน์ยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่แพทริเซียจำได้ดีแคโรไลน์หันมาสบตาเธอก่อนจะเดินเข้ามาหาแพทริเซียไม่คิดเลยว่าเราจะได้เจอกันอีกคุณทำได้ดีนี่แพทริเซียตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งๆแค่เริ่มต้นเท่านั้นฉันตั้งใจจะเป็นที่หนึ่งในย่านนี้แคโรไลน์พูดพร้อมรอยยิ้มเย็นชางั้นก็โชคดีแพทริเซียพูดก่อนจะหันหลังกลับในวันถัดมาร้านของแคโรไลน์เริ่มดึงลูกค้าจำนวนมากด้วยโปรโมชั่นที่ดึงดูดเช่นการลดราคาสินค้าทุกชนิดและการแจกของฟรีสำหรับลูกค้าประจำเราจะสู้ได้ยังไงแอนนาถามในขณะที่พวกเธอนั่งวางแผนกันเราไม่สู้แพทริเซียตอบพลางมองไปรอบๆร้านที่มีเพียงลูกค้าประจำไม่กี่คนแต่เราจะทำให้ลูกค้าของเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีแทนที่จะตอบโต้ด้วยการลดราคาหรือแข่งขันเรื่องการตลาดแพทริเซียเลือกที่จะพัฒนาคุณภาพของร้านโดยเน้นการสร้างประสบการณ์ที่อบอุ่นและใกล้ชิดกับลูกค้าการปรับเมนูพวกเธอเริ่มคิดค้นเมนูใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะเช่นขนมที่ใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรท้องถิ่นและเครื่องดื่มที่บอกเล่าเรื่องราวของร้านการตกแต่งร้านพวกเธอตกแต่งร้านให้เหมือนบ้านหลังเล็กๆที่ให้ความรู้สึกสบายใจด้วยต้นไม้เขียวขจีและโคมไฟที่ให้แสงอบอุ่นกิจกรรมพิเศษแพทริเซียและแอนนาเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆเช่นคืนเล่านิทานสำหรับเด็กและเวิร์กช็อปทำกาแฟสำหรับลูกค้าผู้ใหญ่ในช่วงกิจกรรมคืนเล่านิทานแพทริเซียเล่านิทานที่เธอแต่งเองให้เด็กๆฟังขณะที่พ่อแม่ของเด็กๆนั่งจิบกาแฟและพูดคุยกันคุณทำได้ดีนะแอนนากระซิบข้างหูหลังจากกิจกรรมจบลงฉันแค่ทำในสิ่งที่อยากให้ร้านเราเป็นสถานที่ที่คนรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน2 สัปดาห์หลังจากนั้นลูกค้าประจำเริ่มพาเพื่อนและครอบครัวมาที่ร้านมากขึ้นคำพูดแบบปากต่อปากทำให้ร้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแคโรไลน์เองก็เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันเมื่อพบว่าร้านของเธอไม่ได้ครองใจลูกค้าเหมือนที่คิดไว้คืนหนึ่งขณะที่แพทริเซียและแอนนากำลังปิดร้านเธอพูดขึ้นว่าฉันเคยคิดว่าการสู้กับแคโรไลน์คือการแก้แค้นแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันไม่สำคัญแอนนาหัวเราะเบาๆเพราะคุณรู้ว่าคุณมีสิ่งที่แคโรไลน์ไม่มีอะไร
ความจริงใจและคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณแอนนาพูดพร้อมยิ้มให้แพทริเซียหัวเราะคุณนี่พูดเหมือนพระเอกนิยายเลยก็ฉันเป็นพระเอกของคุณไงทั้งคู่หัวเราะและเอนตัวพิงกันท่ามกลางร้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นแทนที่จะเอาชนะด้วยความโกรธหรือความอาฆาตแพทริเซียเลือกที่จะพัฒนาตัวเองและร้านด้วยคุณค่าที่แท้จริงส่งผลให้เธอก้าวผ่านความท้าทายจากอดีตและสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับลูกค้าและแอนนาเสียงกริ่งประตูร้านดังขึ้นเมื่อแอนนาเดินเข้ามาพร้อมแผ่นกระดาษและรอยยิ้มที่ดูมีเลสไนแพทริเซียเงยหน้าจากบัญชีรายรับรายจ่ายของร้านมองคนรักที่เดินเข้ามาด้วยท่าทีตื่นเต้นดูนี่สิฉันเจอที่นี่ตอนเดินกลับจากตลาดเช้าแอนนาเปิดกระดาษให้ดูเป็นภาพถ่ายของอาคารเล็กๆในชุมชนชานเมืองพร้อมข้อความเขียนด้วยลายมือว่าโอกาสสำหรับร้านกาแฟในชุมชนที่อบอุ่นแพทริเซียเลิกคิ้วคุณกำลังคิดอะไรอยู่เราควรเปิดสาขาที่2ที่นี่แอนนาเอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นใจคุณล้อเล่นหรือเปล่าตอนนี้เรายังจัดการที่นี่ไม่สมบูรณ์แบบเลยแพทริเซียตอบพลางพยายามทำตัวนิ่งแต่คุณเคยบอกว่าคุณอยากให้ร้านเรากลายเป็นที่ที่ทำให้คนรู้สึกเหมือนบ้านถ้าเราทำให้มันเป็นจริงในอีกที่หนึ่งได้ล่ะแพทริเซียนิ่งไปเธอรู้ดีว่าการขยายธุรกิจเป็นเรื่องเสี่ยงโดยเฉพาะเมื่อเธอเคยเจอความล้มเหลวมาก่อนวันถัดมาแอนนาพาแพทริเซียไปที่ชุมชนเล็กๆนั้นบ้านเรือนดูเรียบง่ายผู้คนเดินทักทายกันอย่างอบอุ่นเห็นไหมไม่มีร้านกาแฟในย่านนี้เลยคนที่นี่ไม่มีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนหรือใช้เวลาร่วมกันแอนนาอธิบายขณะเดินผ่านสวนเล็กๆที่มีเด็กๆกำลังเล่นกันแล้วเราจะทำยังไงถ้าล้มเหลวแพทริเซียถามน้ำเสียงของเธอแฝงความกังวลเราจะไม่ล้มเหลวเพราะเราจะทำให้มันพิเศษแอนนาหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดหน้าไอเดียที่เธอจดไว้เราจะจัดกิจกรรมในร้านเช่นการสอนเด็กๆวาดภาพการอบขนมสำหรับผู้ใหญ่หรือแม้แต่คืนเล่านิทานเหมือนที่เราทำที่นี่คุณคิดทุกอย่างไว้หมดแล้วก็เพราะฉันเชื่อว่าเราทำได้แอนนายิ้มให้เธอแพทริเซียใช้เวลาคิดอยู่หลายวันก่อนจะพูดกับแอนนาระหว่างมื้อเย็นฉันไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้สำเร็จแต่ฉันอยากลองแอนนากุมมือของเธอเราจะทำมันด้วยกันฉันสัญญาหลังจากตัดสินใจพวกเธอเริ่มวางแผนอย่างจริงจังการปรับปรุงร้านพวกเธอวางแผนตกแต่งร้านใหม่ให้สะท้อนเอกลักษณ์ของชุมชนเช่นการใช้ภาพถ่ายของชาวบ้านมาตกแต่งผนังกิจกรรมเพื่อชุมชนแอนนาติดต่อครูศิลปะในชุมชนให้มาสอนเด็กๆวาดภาพในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์และชวนชาวบ้านมาร่วมกิจกรรมเปิดร้านการสร้างเมนูใหม่แพทริเซียออกแบบเมนูที่เหมาะกับชุมชนเช่นขนมพื้นเมืองที่ปรับให้เข้ากับกาแฟวันเปิดร้านมาถึงบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นชาวบ้านหลั่งไหลมาร่วมงานตั้งแต่เช้าเด็กๆนั่งวาดภาพกันอย่างสนุกสนานขณะที่ผู้ใหญ่พูดคุยกันด้วยรอยยิ้มฉันคิดว่าเราทำได้ดีนะแอนนาพูดขณะมองบรรยากาศในร้านคุณคิดถูกแพทริเซียตอบพร้อมรอยยิ้มที่เธอไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยนัก2 สัปดาห์หลังจากนั้นร้านสาขาใหม่เริ่มมีลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านเริ่มมองร้านนี้เป็นจุดศูนย์กลางของชุมชนคืนหนึ่งขณะที่พวกเธอกลับมาที่ร้านแรกแพทริเซียพูดกับแอนนาคุณทำให้ฉันเห็นว่าการเสี่ยงบางครั้งก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อเติบโตแอนนายิ้มและคุณทำให้ฉันเชื่อว่าความฝันมันใหญ่ขึ้นได้เสมอถ้าเราแบ่งปันมันกับใครสักคน
เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นตอนเช้าทำลายความสงบของวันใหม่แพทริเซียรีบกดรับด้วยความกังวลยอดขายของร้านสาขาใหม่ตกลงถึง 30% ในเดือนแรกครับผู้จัดการร้านรายงานหัวใจของแพทริเซียร่วงวูบเธอวางสายก่อนจะมองไปยังแอนนาที่กำลังทำอาหารเช้าในครัวเรามีปัญหาแล้วเธอพูดน้ำเสียงเต็มไปด้วยความกังวลแพทริเซียและแอนนาเดินทางไปยังสาขาใหม่ทันทีบรรยากาศร้านดูเงียบเหงามีเพียงลูกค้า2-3 คนที่นั่งอยู่ในมุมร้านทำไมถึงไม่มีลูกค้าแพทริเซียถามผู้จัดการด้วยน้ำเสียงจริงจังร้านกาแฟอีกแห่งในย่านนี้เริ่มลดราคาพิเศษทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะลูกค้าบางคนเลยไปที่นั่นแทนเราต้องลดราคาบ้างแพทริเซียพูดทันทีแอนนาขมวดคิ้วการลดราคาอาจช่วยแค่ชั่วคราวแต่ถ้าเราทำแบบนั้นมันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของร้านงั้นคุณจะให้เราทำอะไรนั่งรอจนร้านเจ๊งเหรอการเดินทางกลับจากสาขาใหม่ในวันนั้นเต็มไปด้วยความเงียบมีเพียงเสียงของรถยนต์ที่แล่นผ่านไปมาบนถนนยามค่ำคืนเมื่อถึงบ้านแพทริเซียรีบตรงไปยังห้องทำงานเล็กๆที่มุมห้องนั่งเล่นหยิบสมุดบันทึกและโน้ตบุ๊กขึ้นมาเธอเปิดเว็บไซต์ค้นหาบริษัทการตลาดทันทีแอนนานั่งลงที่โซฟากอดหมอนใบเล็กไว้พลางมองเธอด้วยความกังวลคุณจะทำอะไรแอนนาถามน้ำเสียงเรียบนิ่งฉันจะลองติดต่อบริษัทการตลาดให้พวกเขาช่วยโปรโมทร้านแพทริเซียตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้นแต่เรามีงบพอเหรอไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแพทริเซียพูดพลางพิมพ์ข้อความในอีเมลอย่างเร่งรีบแอนนาลุกขึ้นเดินเข้ามาใกล้เธอมองแพทริเซียที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลความเงียบงันระหว่างพวกเธอเริ่มสร้างแรงกดดันในอากาศแพทริเซียคุณไม่คิดเลยเหรอว่าการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนมันจะทำให้เราเสียเงินมากขึ้นแอนนาเริ่มพูดน้ำเสียงเธอแฝงไปด้วยความห่วงใยแล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงคุณไม่รู้สึกกดดันเหมือนฉันเลยใช่ไหมแพทริเซียตวัดสายตาขึ้นมามองแววตาของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแอนนาวางหมอนลงบนโต๊ะเธอยืนนิ่งแต่แววตาเริ่มเปลี่ยนไปคุณคิดว่าฉันไม่สนใจร้านเหรอฉันอยู่ข้างคุณมาตลอดแต่คุณไม่เคยฟังฉันเลยเพราะคุณไม่มีคำตอบที่ช่วยได้แพทริเซียพูดโดยไม่ทันคิดแอนนากัดริมฝีปากเธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยแล้วคุณล่ะคุณเคยคิดถึงคนอื่นที่กำลังพยายามเหมือนคุณไหมหรือคุณคิดว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณคนเดียวก็ใช่เพราะถ้าฉันไม่ทำทุกอย่างมันจะพังคำพูดนั้นทำให้แอนนาอึ้งไปเธอสายหน้าช้าๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอารมณ์คุณรู้ไหมสิ่งที่ทำให้ฉันกลัวที่สุดไม่ใช่การล้มเหลวของร้านแต่เป็นการที่คุณกำลังลืมไปว่าเรารักกันหรือเปล่าห้องทั้งห้องเงียบลงมีเพียงเสียงนาฬิกาแขวนที่ดังติ๊กติ๊กแพทริเซียมองแอนนาน้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของเธอแต่เธอเลือกที่จะเบือนหน้าไปอีกทางบางทีฉันอาจจะรับมือกับทุกอย่างไม่ไหวจริงๆแอนนาเดินกลับไปนั่งที่โซฟาเธอไม่พูดอะไรอีกขณะที่แพทริเซียพยายามซ่อนความอ่อนแอด้วยการกลับไปสนใจหน้าจอคอมพิวเตอร์คืนนั้นทั้งคู่เข้านอนโดยไม่พูดคุยกันแอนนานอนหันหลังให้แพทริเซียขณะที่แพทริเซียนั่งอยู่บนเตียงมองหน้าต่างที่มืดมิดเธอเริ่มคิดถึงคำพูดของแอนนาเรารักกันหรือเปล่ามันเป็นคำพูดที่เธอไม่เคยให้ความสำคัญมากพอและมันกำลังทำให้เธอสงสัยในตัวเองเช้าวันต่อมาแอนนาไม่ได้รอแพทริเซียเหมือนทุกครั้งเธอออกไปที่ร้านก่อน
โดยไม่พูดอะไรทิ้งความเงียบงันไว้ในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแพทริเซียยืนอยู่ในห้องครัวมองกาแฟถ้วยที่แอนนาชงไว้แต่ไม่ได้ดื่มเธอเริ่มรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ก่อตัวขึ้น